สวัสดีครับผมสิงหาเรืองฤทธิ์นะครับผู้จัดการภาคอาวุโสฝ่ายตัวแทนบริษัทเจเนอรารีประกันชีวิตนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของศูนย์ขยายงานบริษัทเจเนอรารีสาขานครศรีธรรมราชครับชีวิตครอบครัวนะครับผมเป็นลูกคนเดียวนะครับของครอบครัวนะครับมีด้วยกัน3คนก็คือมีผมมีพ่อมีแม่นะครับเราอยู่ด้วยกัน3คนผมเป็นลูกแม่ค้าพ่อค้านะครับซึ่งชีวิตตั้งแต่วัยเด็กนะครับจนถึงวัยรุ่นเลยนะครับผมก็ช่วยแม่ขายของนะครับขายอาหารขายไก่ทอดขายไก่ย่างขายผลไม้จนมีความฝันครับฝันอยากจะเป็นนักร้องฝันอยากจะเป็นนักจัดรายการวิทยุนะครับแล้วพอโตขึ้นนะครับก็เดินไปที่สถานีวิทยุนะครับแล้วก็ขอเขาจัดรายการนะฮะขอจัดรายการขอเป็นดีเจนะครับโดยที่ไม่รู้เลยนะครับว่าการเป็นดีเจเนี่ยมันยากง่ายยังไงนะครับสุดท้ายท้ายสุดก็ความฝันที่อยากจะเป็นดีเจนะครับก็เป็นความจริงนะครับก็เป็นดีเจอยู่ประมาณสัก5 ปีนะครับจุดเปลี่ยนนะครับจากดีเจมาสู่อาชีพประกันชีวิตนะครับจุดแรกเลยนั่นคือผมเข้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ผมได้ใช้สิทธิประกันชีวิตนะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับนั่นคือเรื่องราวของการทำงานก็คือการเป็นดีเจนะครับอาชีพที่เราคิดว่าสวยหรูได้เงินเยอะนะครับสุดท้ายสุดนะครับเศรษฐกิจไม่ดีนะครับเราก็ต้องหาทางออกนะครับว่าจะทำยังไงให้ครอบครัวเดินต่อจะทำยังไงให้พ่อแม่สบายนะครับก็เลยมาสอบถามกับพี่ที่ขายประกันนะครับก็เลยเข้าสู่อาชีพโดยอัตโนมัติใจอาจจะยังมืดมิดแต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมาอีกครั้งโอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าค่ำนี้ไม่มีหูดาวประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงเราและจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอแม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายทุกที่เราพบผ่านมันคือชีวิตของเรามุมมองของการเป็นนักขายประกันชีวิตนะครับจากอดีตถึงปัจจุบันเลยนะครับจากเมื่อก่อนนะครับบอกคำเดียวเลยคือไม่ชอบไม่ใช่ไม่ทำนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับชอบใช่และก็อยากทำต่อแล้วก็ไม่อยากจะทำธุรกิจอื่นแล้วนอกจากการเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองได้ตอบโจทย์ในหลายๆสิ่งในหลายๆอย่างแล้วผมคิดว่าอาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะฮะเป็นอาชีพที่ใช่สำหรับผมแล้วครับ